ออมนี่นี่ฮะจ้าอีชีคุณผู้ชมครับหลายที่ผ่านมากระแสของไมค์พิรัตน์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ตกแรงมากและคนพูดถึงกันเยอะมากโดยเฉพาะตอนที่ไมค์ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเด็กน้อยที่เขาบอกว่าเขาจะดูแลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนในคืนนี้จะมีประเด็นและคำถามอีกเพียบนะครับที่ผมคิดว่าผมจะถามแทนใจพี่น้องชาวไทยและเป็นครั้งแรกที่ไมค์จะพูดแบบหมดเกลี้ยงตอนที่มีข่าวของทั้งคู่ในช่วงเดือน2 เดือนที่ผ่านมาส่งไลน์หากันไหมให้กำลังใจกันไหมส่งค่ะส่งตลอดส่งว่าอะไรบ้างเป็นไงบ้างหนูโทรไปหาเขาหนูถามว่าเป็นไงบ้างเกิดอะไรขึ้นเขาก็พูดมาคำเดียวว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ยออมก็ขอโทษทำไมแบบเหมือนเขาคงแบบอยากขอโทษที่บอกช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยออมก็ไม่ทราบเรื่องนั้นไม่มีใครรู้เลยครับอาทิตย์นั้นเนี่ยกระวนกระวายเพราะคนรอบข้างไม่รู้เรื่องนั้นคือถ้าจะกระวนกระวายเนี่ยผมคงเป็นมานานแล้วที่บ้านรู้พร้อมกับพวกเราทุกคนก็ประมาณนั้นแล้ววินาทีที่บอกที่บ้านเราบอกเขาตรงๆเลยไหมว่าพ่อแม่นี่มันคือเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะวันนี้บอกสื่อก็ปรึกษาพอข่าวออกผมก็มีการคุยกันมีการปรึกษากันแล้วก็ข่าวออกแค่วันเดียวนะก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าขอแถลงข่าวแล้วกันจริงๆผมมีไอเดียมีความคิดว่ากะจะออกมาพูดอยู่แล้วเพราะผมไม่สามารถทนแรงกดดันได้ผมไม่ได้ชอบใช้ชีวิตโดยการที่แบบมันเป็นอย่างนี้ฮะผมรู้สึกว่าสู้ออกมาพูดดีกว่าแบบผมแบบอยากจะโล่งผมไม่อยากจะรู้สึกอึดอัดเครียดแบบอะไรเงี้ยนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยบางคนก็คิดไงว่าเราเป็นนักแสดงอยู่ตอนนี้อยู่ในอันดับท็อปเลยของเอเชียในขณะนี้แฟนๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องนี้หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นข่าวกลบดีกว่าจะได้ไม่ต้องเป็นประเด็นคนจะได้ไม่ต้องมาวิจารณ์แต่คุณกลับเลือกที่จะตอบความจริงคือผมถูกสอนมาว่าความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ตายคือตราบใดที่เราพูดความจริงเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะถูกโจมตีหรืออะไรแต่วันหนึ่งความจริงมันก็คือความจริงและอีกอย่างหนึ่งคือเอาจริงๆผมอยู่วงการมาก็ตั้งแต่เด็ก10 ปีผมผ่านเรื่องราวมากมายชื่อเสียงเอาจริงไม่ได้สำคัญสำหรับผมชื่อเสียงเงินทองมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประจำวันของเราปกติอยู่แล้วแต่ว่าคือมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะคือคนเราเนี่ยการที่เราจะ success ได้เนี่ยในชีวิตเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เงินไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะดังแค่ไหนมีคนห้อมล้อมแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเรามีความสุขหรือเปล่าถ้าผมต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีความสุขผมก็ขอไม่เอาอย่างนั้นดีกว่าผมสู้แบบไม่ต้องมีชื่อเสียงก็ได้แต่ผมขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากแถลงข่าววันนั้นรู้สึกโล่งกว่าเดิมคือวันนั้นผมตัดใจแล้วว่าวันนี้เราคงเป็นวันสุดท้ายมาในวงการก็ดีเหมือนกันคิดอย่างนั้นเลยคิดอย่างนั้นเลยครับก็เป็นวันสุดท้ายของเราในวงการก็ดีเหมือนกันเราจะได้แบบไปสบายสักทีหน้าที่การงานที่เหลืออยู่เราก็รับผิดชอบไปแต่ว่าคือผมก็คิดอยู่แล้วว่าผมก็คงจะไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณตกใจไหมเอาจริงวันแรกที่ทราบครับคือในฐานะของพาร์ทเนอร์ที่ทำงานด้วยกันถ้าเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเพื่อนเจออะไรที่มันเหมือนจะหนักขนาดนี้หนูตกใจมากค่ะหนูตกใจแบบคือตอนแรกหนูได้ยินข่าวแล้วแต่หนูจากแหล่งข่าวที่ยังไม่ได้เป็นข่าวแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คิดว่าไม่รู้จะจริงหรือเปล่าแต่ก็เฉยๆไว้แต่พอมารู้ก็หนูก็ให้กำลังใจเขาอะค่ะเพราะว่าคือพ่อหนูสอนเสมอว่าไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราให้คิดไว้ก่อนว่าก็ดีนะแล้วค่อยหาข้อดีในนั้นว่ามันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีบ้างซึ่งพอหนูได้คุยกับเขาอะค่ะหนูได้โทรคุยกับเขาแล้วหนูได้เห็นทัศนคติหรือว่ามุมมองของเขากับเรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไม้คือออมภูมิใจในตัวไม้แบบที่ไม้มีมุมมองแบบนี้คือบางทีหนูเหมือนจะแบบคือหนูซึ้งอะว่าเขาคิดได้อะซึ้งว่าเขาคิดได้ใช่ยังไงคือหนูเป็นคนบ้าเขาเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจิตใจดีกว่านั้นคือตอนนี้เขาว่าไม้หรือวิจารณ์บางคนเนี่ยเรารู้สึกไปด้วย
เรารู้สึกว่าอะไร เรารู้สึกว่าหนูรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เขารักเด็ก เขาไม่มีข้อกังขาเลยว่า เด็กจะเป็นลูกของเขาหรือเปล่า คือเขาอธิบายความรู้สึกที่ทุกอย่างของเขาให้หนูฟังแล้วหนูแบบทุกอย่างมันพอแล้วคือไม้เป็นไม้อย่างนี้ไม้พูดความจริงทุกอย่างวันที่นักข่าวได้ฟังนั่นคือความจริงทุกอย่างจากไม้จากความรู้สึกของไม้จริงๆ ไมค์บอกออมว่าอะไรจำได้ไหมวันนั้น เขาบอกว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่วินาทีที่เขาพูดเหมือนในข่าวเลยค่ะวินาทีที่เขาเห็นเด็กคือทุกอย่างมันคือจบแล้วอะทุกอย่างมันคือมีแต่สิ่งดีๆคือเขาพูดเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจเขาไงคะมันก็เลยเหมือนกัน รู้ไหมว่าเพื่อนรู้สึกลึกซึ้งอะไรปัญหา ผมเองก็เพิ่งรู้วันนี้ครับ คือปกติผม ห กับ นูก็ไม่รู้ทำไมหนูเป็นแบบนี้ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมออกเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย ไม่พี่ว่ามันคือความผูกพันนะมันคือความผูกพั มัน นเหมือนแบบเราเห็นเขามาเห็นมานานแล้ว แล้ว อะ พี่ว่าคุณก็คงไม่อยากจะบอกไมค์เรื่องอะไรที่มันลบๆอ่ะแฟนคลับจะว่าอะไรคุณก็คงไม่อยากจะเอาไปใส่เขาอีกแล้วหรือเปล่าล่ะ ใช่แบบนี่เนี่ยเป็นไรเนี่ย ว่าไงไมค์ อ่ะฮะ ว่าไงดีแล้วที่คุณมีเพื่อนดีๆเนาะ ก็ มันเป็นคู่บุญอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดอะไรไม่ออก ทำงานมาด้วยกันเป็นห่วงกันและกัน คือ หายากนะเพื่อนแบบนี้ มันผ่านจุดที่เคยทะเลาะเคยเกลียดเคยอะไรกันมาจนตอนนี้เราเหมือนแคร์ซึ่งกันและกันนะฮะคืออย่างไม้เนี่ยไม้ก็รู้สึกว่าไอสิ่งที่ไม้ไม่บอกคนอื่นไม่บอกคนรอบข้างเนี่ยมันเอฟเฟกต์งานของไม้ด้วยมันเอฟเฟกต์งานที่เราทำมันเอฟเฟกต์ทุกอย่างแล้วไม้รู้สึกว่าไม้ก็ทำให้คนรอบข้างไม้ที่ไม้แคร์เนี่ยแบบผิดหวังแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบคือมันเขาเรียกว่าไงดีฮะมันคือการทำให้คนอื่นผิดหวังเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บกว่าเราอกหักกว่าเราแบบอะไรต่ออะไรมากมายคือแล้วผมก็แบกความรู้สึกนั้นมาโดยตลอดโดยที่แบบผมไปข้างนอกผมก็ยิ้มเฮฮาตลกปกติแต่ว่าข้างในผมอะมันเหมือนมันเป็นตาบาปของผมไปแล้วว่าผมทำให้คนรอบข้างแบบเสียงานเสียผิดหวังนู่นนี่เพราะว่าผมเลือกที่จะไม่บอก ครับกับฟีดแบ็กที่ได้รับเรารู้สึกเหมือนกับตอนนั้นว่าเราจะเสียแฟนๆมันไหม คือเอาจริงๆผมไม่นึกถึงว่าจะสูญเสียแฟนคลับหรืออะไรเลย เพราะว่าคือผมก็คิดว่าแบบคนที่เขารักเราจริงๆเนี่ย ครับ เขาก็ต้องอยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเขาเข้าใจ ซึ่งเอาจริงๆแฟนคลับผมมารู้เรื่องนี้มาสักพักนึงพอๆกับผมเหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะอยู่แล้วเขาเลือกที่จะเชื่อในการตัดสินใจของไม้ว่าไม้จะทำอะไรต่อไปแฟนคลับที่อยู่กับไม้จริงๆเนี่ยสำหรับไม้คือเขาไม่ใช่แฟนคลับคือเขาเป็นคนที่ไม้สามารถปรึกษาเขาได้ว่าไม้จะทำยังไงต่อไปไม้จะยังไงต่อไปดีอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าแต่ละคนก็เป็นผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ด้วยมีอะไรอย่างนี้ด้วยฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกพี่วูดดี้ไปผมเลิกแคร์ชื่อเสียงมาสักพักแล้ว ส่วนของออมเองเนี่ยแน่นอนเดือนก็ที่ผ่านมาก็มีข่าว แต่สิ่งที่ผมว่าคนไทยทั้งประเทศอาจจะยังไม่ทราบและคงอยากจะรู้วันนี้คือตอนนี้มีแฟนหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีเลย แต่ว่ามีคนคุย เดี๋ยวใหม่นี่ยังไงนะ มีคนที่หนูคุยแล้วหนูก็ไว้ใจที่จะปรึกษาแล้วก็เหมือนดูกันไปอะค่ะ ครับ ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย โอเค ชาวต่างชาติหรือคนไทย ตอบได้ไหม คนไทยค่ะ แต่ยังไม่เปิดตัว ยังไม่เปิดค่ะ โทษนะอันนี้เป็นเดี๋ยวแล้วคุณรู้ไหมเรื่องนี้ คือถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้เราก็จะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ เรื่อง ผ นี้ ม ไม่ ก็ คุยกัน ผมก็เพิ่งรู้ ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ทำไมไม่คุยกันเรื่องนี้เพราะอะไร เรามองว่ามันอันเนี้ยเป็นเรื่อง เรื่องส่วนตัว เรื่องหนึ่งเลยที่แบบ แต่คน เราแบ คิด บ กันมากนะ ใช่แต่ผมจะไม่ถาม คือถ้าแบบสมมุติว่าเราถามปุ๊บเสร็จเขาไม่สบายใจหรือว่าถ้าเขาแบบมีอึกอักนู่นนี่คือผมก็จะไม่ยุ่งผมจะอยู่เฉพาะเวลาถ้าสมมติว่าเขาเจ็บมาหรือว่าเขาแบบอะไรมาอะไรเงี้ย คุณถามแทนผมได้ไหม
ไม้เกิดมาคุย เขาเป็นคนหรือเปล่าเขาเป็น เขาเป็น เขา คน เป็น แล้ว ค ก็ น เป็นคน ใช่ สิ เขาเป็นคน ต่อจนกระทั่งเธอไม่ตอบอะ เขาผมสั้นใช่ไหม ผมสั้นใช่ไหม สั้น เขาอยู่ในวงการบันเทิง อ่ะฮะ อ่า